เริ่มอาการบ่ดีความที่หัวใจบ่เต้นขาดการความน่าจะเป็นที่เห็นคือเธอบ่แค่บ่ได้มีอาการแทรกซ้อนบ่มีแม่ห้อยบาดแผลแต่เป็นหยังคือเจ็บคือจังสิตายโอ้ยสมองเลิกเมื่อเธอบอกว่าเลิกกันอาการก็มากันทั้งเข้ากันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจสิมีชีวิตต่อไปแบบใดคงขาดใจเมื่อบ่มีเธอ